สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะดิฉันนางสาวบุษราเพ็งนุ่มวิทยากรชำนาญการพิเศษกลุ่มงานเผยแพร่ประชาธิปไตยและกิจกรรมสภาผู้แทนราษฎรสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรยินดีต้อนรับทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะคะและขอแสดงความยินดีกับน้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมยุวชนประชาธิปไตยประจำปีพุทธศักราช 2563 ในวันนี้เราจะพูดถึงชุดวิชาที่สำคัญอีกชุดวิชาหนึ่งนั่นคือหัวข้อเรื่องศาสตร์พระราชากับการพัฒนาที่ยั่งยืนหลายท่านคงจะเคยได้ยินในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของศาสตร์พระราชาและการพัฒนาที่ยั่งยืนวันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิผู้ซึ่งทำงานใกล้ชิดใต้เบื้องพยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านหม่อมหลวงปนัดดา ดิษกุลท่านดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิกในอดีตนั้นท่านเคยเป็นผู้ว่าราชการในหลายจังหวัดและเป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้ท่านจะได้มาถ่ายทอดประสบการณ์องค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะครูช่วยเป็นตัวอย่างการทำความดีด้วยหัวใจตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาพระราชกรบดินทรเทพยนางคุณรัชกาลที่ 10ด้วยเดินตามรอยเบื้องพยุคลบาทเดินตามรอยเท้าพ่อข้อที่2นี่ก็คือความทรงจำที่สหประชาชาติเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านทูลเกล้าถวายรางวัลที่เป็นที่สุดแห่งมนุษยชาติเมื่อปี 2549 ณ วังไกรกังวลอำเภอหัวหินส่วนข้างล่างสุดพิธีกรได้กล่าวไปแล้วว่าแผนนี้จะเป็นตัวกำหนดเชื่อมโยงระหว่างแท่งที่1แท่งที่2แท่งที่3ปลั๊กที่มันพอดีสิครับไม่ใช่ไปเสียบผิดฝาผิดขวดคอยมองแต่สุญญากาศแล้วก็คีโมคุยโวอะไรนี่มันไม่ใช่เอกลักษณ์ของระบบการเมืองแบบรัฐสภานะครับที่พูดอะไรได้เยอะๆมากมายโดดเด่นเป็นวันแมนpropaganda นั่นมันอีกระบบหนึ่งระบบ parliamentary นี่สุขุมรอบคอบและการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเนี่ยบางครั้งเกิดขึ้นได้โดยง่ายไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่ใหญ่โตโมโหลานอังกฤษเป็นต้นผู้ลองเปรียบเทียบครับมองไปที่ characteristic leadership style ของประเทศที่เป็น presidential อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาแล้วรูปมาเปรียบเทียบกับ countries in Europe small countries หรือแม้แต่เป็น kingdom ราชอาณาจักรหรือแม้แต่เป็น confederation สมาพันธรัฐสวิสเป็นต้นซึ่งนั้นก็เป็นระบบประธานาธิบดีแต่สวิสเป็นประเทศเล็กแล้วก็สงบเสงี่ยมเรียบร้อยคำว่าจิ้มเนื้อจิ้มตัวจึงไม่ใช่เป็นคำที่ต้อยต่ำเลยรู้เกิดเข้าใจผิดจิ้มเนื้อจิ้มตัวนี่เป็นคำที่ราชบัณฑิตเราแปลไว้เองตรงกับภาษาอังกฤษว่า modest แล้วก็ humble สุขุมรอบคอบไม่ผีพรามรู้จักการยับยั้งชั่งใจพูดอะไรออกไปแล้วคำพูดเป็นนายเรานะครับอย่าลืมก่อนเราพูดเราเป็นนายคำพูดแต่พูดแล้วนี่คำพูดกลับกลายมาเป็นบอสของเรานั้นทำอะไรไม่ได้ตามที่พูดไปนี่มันน่าอาย
นั้นคำพูดคำจาต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีลูกๆจะต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไทยต่อไปตอนที่ลูกๆได้นำสังคมเวลานั้นวิทยากรคงไปไหนไกลมากแล้วแต่ประเทศไทยต้องกลับคืนสู่ความเป็นประเทศที่งดงามนะครับที่เป็นระเบียบเรียบร้อยที่สร้างสรรค์เป็นประชาธิปไตยที่สร้างสรรค์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า procedural democracy ประชาธิปไตยที่สร้างสรรค์ประชาธิปไตยที่มีระเบียบไม่ใช่ทะเลาะบอกแล้วหรือการโฆษณาชวนเชื่อไม่ใช่ดังนั้นผิดวัตถุประสงค์อย่างแน่นอน23 หลักการทรงงานของพระองค์ท่านรูปปฏิบัติได้ครบเรียนรู้ได้ลึกซึ้งก็จะทำให้เราทำความดีด้วยหัวใจและความดีเริ่มต้นที่ใจเราเป็นเรื่องจริงที่สุดเลยข้อที่โดดเด่นที่สุดใน23 ข้อก็คือข้อที่20ความซื่อสัตย์สุจริตจะนำพาความสำเร็จมาสู่ลูกๆยังไม่มีคำตอบเป็นอย่างอื่นไม่ได้ในทางกลับกันอวดรู้อวดดีฟัดรอยเท้าผู้ใหญ่ว่าชนรุ่นเดิมทั้งมีพระคุณสร้างชาติให้เรามาเป็นประเทศมีที่มาที่ไปตราบจนทุกวันนี้ไม่ใช่ชนรุ่นเดิมครับและมีการไปเรียกย่อโอเจนแล้ววิทยากรฟังโต๊ะใจแปลว่าอะไรโอเจนถามไปก็ได้ตอบมา generation วิทยากรได้ถามกลับไปคุณมีสิทธิ์อะไรไปย่อ generation เป็น gen มันไม่มีในภาษาอังกฤษ gen gen มีเหมือนกันนะถ้า g ตัวใหญ่ en แล้วมี full stop ให้ย่อมาจาก general คนเอกแต่ gen อย่างเดียวไม่มีภาษาต่างประเทศที่คนไทยน่าจะรู้จักคือเจ๋ง gen แปลว่าและในภาษา Mandarin Chinese ภาษาจีนเจ๋งกับหรือว่าและเนี่ยไปย่อๆอะไรทำเองโดยพระราชการชนรุ่นเดิมเนี่ยวาง foundation รากฐานความมั่นคงให้กับเราชนรุ่นปัจจุบันหรือชนรุ่นใหม่ new generation ที่เรียกตัวเองคือผู้ที่ต้องสืบสานคุณงามความดีของชนรุ่นเดิมให้ได้มากแม้ไม่ได้ครบตามขั้นแต่ทำให้ได้มากเพื่อจะได้ปูพื้นฐานสำหรับ future generation คนรุ่นปัจจุบันจะได้นอนตาหลับนะครับเหมือนกับที่ท่านผู้อำนวยการเหมือนกับที่ท่านประธานสนช.เหมือนกับที่ท่านครูอาจารย์ผอ.โรงเรียนที่กำลังจะกลับไปเรียกกันใหม่ว่าครูใหญ่ตามที่กฤษฎีกาได้นิยามว่าคำว่าครูใหญ่น่าจะ meaningful มีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่าผอ.โรงเรียนจะให้กลับไปเรียกเหมือนเดิมที่จริงในต่างประเทศเขาเรียกครับ principal มีในอเมริกาเท่านั้นนะแล้วก็ไม่ใช่ทุกโรงเรียนด้วยอเมริกาก็ยังใช้ principal หรือ headmaster คือคำว่าครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่แต่อังกฤษทุกๆจะไม่เห็นเลยคำว่า director ในอเมริกาบางโรงเรียนมีทั้ง director มีทั้ง principal คือ director ก็จะดูแลทางด้านงบประมาณบริหารโรงเรียนโรงเลี้ยงอาหารสร้างสนามบาสอะไรเป็นต้น principal คือ specialist ในเรื่องของโปรแกรมการศึกษาทางด้าน academics บางแห่งมีถึง2 ตำแหน่งแต่ในอังกฤษเขารวบรัดเขาเอาทั้งบริหารทั้งครูอยู่ในตำแหน่งคนเดียวกันคือเรียกว่า principal ครูใหญ่แม้แต่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกมาดาม principal มาดาม headmaster เป็นผู้ชายก็เรียก Mr. headmaster Mr. principal
ของเราตอนปฏิรูประบบราชการเปลี่ยนเป็น Director หมดเลยครูอาจารย์ Director หมดโดยไม่ลึกซึ้งมากกับที่ไปที่มาของคำนี้นี่ท่านมีชัยวิชุพันธ์เป็นประธานอนุกรรมการในชุดของกฤษฎีกาทุกรูปผมได้ข่าวแล้วตอนนี้เป็นขั้นตอนของสนช.อยากจะทำเป็นเรื่องส่งท้ายมาก่อนที่จะจบวาระก็คงต้องขบคิดอะไรกันที่จะหรือไม่งั้นก็ต้องส่งต่อไปยังสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่แต่ว่าท่านมีชัยวิชุพันธ์วันนั้นเท่าที่วิทยากรได้อ่านในเหตุผลของการที่จะให้เปลี่ยนกลับไปใช้คำว่าครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่โอ้โหเต็มไปด้วยแฟกต์ครบถ้วนกระบวนยุทธเลยอ่านแล้วซาบซึ้งใจแล้วก็นึกไม่ถึงว่าโถยังมีผู้ใหญ่ท่านมานั่งนึกในเรื่องเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปติดอยู่กับคำว่า director ผอ.เลยนะครับเนี่ยเหมือนผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยที่จริงไม่น่าติดแล้วใช้คำว่าผู้ว่ากรุงเทพแล้วก็ทำให้ผู้คนสับสนว่าเป็นราชการส่วนภูมิภาคทั้งที่จริงเป็นท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษที่จริงนายกเทศมนตรีโก้ชมัดแล้วยังมีคำว่าหลอดนำหน้าที่ตอนนั้นเตรียมที่จะปรับเปลี่ยนท่านสมัครชุมพรเวชก็เห็นด้วยไม่ได้เปลี่ยนเลยใช้คำว่า governor มาตราบจนถึงวันนี้ชาวต่างประเทศก็ไม่เข้าใจก็ถามอยู่นั่นนะทำไม governor Bangkok is being elected ทำไมไม่ใช่ appointed หรือ appointees แล้วทำไม provincial governors of นครพนมตรังแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ public servant ทำไมหลังนั้นจึงเป็นราชการประจำที่ก่อนมักจะรับมอบหมายให้ตอบคำถามนี้อยู่เรื่อยก็เลยขอนำมาบอกเล่าให้ครูฟังว่าตอบจนทั้งกลายเป็นเรื่องที่วิทยากรเคยชินไปแล้วเป้าหมายในศาสตร์ของพระราชาที่อยากลูกๆช่วยเขาเพื่อนเขาฝูงที่ดีนะครับเขาจะสะท้อนถึงตัวเราเองสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงราชบาทราชนครินทร์เคยพระราชทานสอนแก่ลูกศิษย์ของพระองค์ท่านที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ทรงเป็นองค์ทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าอาจารย์ที่นั่นทรงแปลมาจากภาษาฝรั่งเศสบอกมาสิว่าเธอสนิทสนมสมาคมชิดชอบกับใครแล้วครูจะบอกให้ว่าเธอนั้นเป็นคนอย่างไรคือคบใครในสะท้อนถึงตัวเราเองให้คนอื่นเขาได้เห็นถ้าเขาไม่มีโอกาสได้รู้จักเราแต่เขารู้จักคนซึ่งเราสนิทชิดเชื้อด้วยชิดชอบด้วยก็สะท้อนถึงตัวเราเป็นเหมือนกับชื่อเพลงฝรั่ง reflection of my life of your life เป็นภาพเงาสะท้อนชีวิตตัวเราผ่านเพื่อนของเราซึ่งเราสนิทมากคงเป็นไปไม่ได้มั้งรักมากสนิทมากแต่นิสัยไม่เหมือนกันเป็นไม่ได้คงยากเสียเหลือเกินครับนอกจาก pretending สีแซงซึ่งน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ลูกคิดจะทำมันไม่ดีเลยเสียแซงแกล้งทำเรื่องละครอะไรทั้งหลายมันไม่ใช่เรื่องจริงศาสตร์พระราชาจึงเป็นสมุนองค์ความรู้ที่อยู่คู่กับแผ่นดินไทยพระราชทานมาโดยตลอดรัชสมัยเราพูดกันถึง His Majesty's philosophy ศาสตร์ของพระราชาที่คนไทยจะรู้และจดจำอย่าลืมนะครับคำสอนของคนไทยบอกกล่าวถึงมาหลายชั่วคนไม่มีใครยั่งยืนอยู่คู่ฟ้า
และไม่มีคำว่าชั่วนิรันดร์มีแต่ความดีงามเท่านั้นที่จะสถิตเสถียรอยู่ในดวงใจของเราทุกคนตลอดไปวิทยากรกำลังกล่าวถึงพระบาทสมเด็จปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยตลอดจนบรรพชนบุพการีชนของพวกเราทุกคนที่สร้างคุณงามความดีให้ไว้กับบ้านเมืองไทยยังคงสถิตเสถียรอยู่ในดวงใจของเราทุกคนในการที่จะเป็นแบบอย่างที่ยั่งยืนกับเราในการดำรงชีวิตที่ยั่งยืนมีคุณภาพที่ได้เดี๋ยวก่อนขอผ่านภาพต่างๆนี้เพื่อให้ครูได้อ่านศึกษานะครับท่านผู้ใดสนใจที่จะนำภาพนี้กลับไปโรงเรียนเพื่อไปใช้ในชั่วโมงเรียนเพิ่มชั่วโมงรู้ก็เห็นมีครูอาจารย์หลายคนบอกมาให้วิทยากรดีใจบอกมามีลูกๆนำภาพจากโครงการยุทธวิชาไทยกลับไปในโครงการที่สอนน้องไม่แน่ใจว่าลูกๆได้มาจากยุทธวิชาไทยหรือว่าได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ที่เคยเข้าหลักสูตรอบรมต่างๆท่านเอาแฮนดี้ได้ออกไปแต่ช่วยอ้างหนังขึ้นมานิดนึงว่ารูปภาพและข้อมูลต่างๆเหล่านี้หอสมุดในกรมวิทยาดำรงราชานุภาพทำร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและตอนนี้วิทยากรขอเครดิตเพิ่มคือกระทรวงยุติธรรมวิทยากรไปช่วยราชการอยู่ซึ่งก็จะสิ้นสุดภารกิจพร้อมกับรัฐบาลเป็นบทความแปลจากพระราชโอวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9เรื่องคุณธรรมจริยธรรมเรื่องหลักธรรมะเรื่อง moral knowledge เรื่อง persons of wisdom แปลว่าปัญญาแต่ลูกหลานอาจจะมีคำหนึ่งซึ่งอยู่ในใจคำว่าปัญญาคือคำว่า intelligence อย่าลืมนะครับ intelligence กับ words of wisdom นำพาชีวิตเราสู่ทิศทางที่เราควรจะไปเหมือนเป็นต้นผลเรือจะได้เดินในทิศทางที่ถูกต้องไม่ใช่ผิดหมดผิดกระดุมเม็ดแรกพอผิดแล้วก็ผิดเรื่อยไปผู้จาต้องระมัดระวังอย่าโชว์ออฟ ego เนี่ยไม่ได้โก้เลยนะครับในภาษาไทยแม้แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเดี๋ยวก่อนขออนุญาตค้นคว้ามาให้ ego definition ของมันที่วิทยากรได้มาจากหนังสือเล่มหนึ่งเอาตัวเองเป็นหลักมองคนอื่นได้ก่อนหมดอีโก้เนี่ยชอบทำงานเป็นลักษณะที่เรียกว่าโชว์ออฟขี้โม้คุยโวสำคัญอันนี้ซึ่งนึกไม่ถึงเลยว่าจะอยู่ในข้อนี้ด้วยทำอะไรก็ตามปรารถนาปริมาณเอาปริมาณเข้าว่าpropaganda จำนวนคนให้นิยมชมชอบให้หลงไหลให้รักอะไรทำนองนี้ปรารถนาปริมาณแตกต่างจากผู้ซึ่งมีจิตวิญญาณที่ดีคือ good soul จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์มี soul ที่ดี soul ปรารถนาคุณภาพไม่ใช่ปรารถนาปริมาณลูกๆหน่อยทำงานวิทยากรเชื่อว่าลูกเองก็ปรารถนาสิ่งที่เราทำไปให้เกิดคุณภาพมากกว่าที่จะเอาผู้คนเยอะแยะมีนิยมชมชอบปรบมือให้เรา
แต่กลายเป็นไม่ยั่งยืนเป็นอะไรที่ประเดี๋ยวประดาวหลายเรื่องกลายเป็นเรื่องปริมาณที่โฆษณาชวนเชื่อไว้และกลายเป็นเรื่องที่ being disappointed at the end ผิดหวังในตอนท้ายคนที่มี good soul ก็คือปรารถนาคุณภาพในงานที่ตนเองผมขอให้จำไว้ว่า without moral knowledge cannot be considered a person's wisdom เป็นพระราชปรัชญาในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวหากเราปราศจากความรู้ความรับผิดชอบทางคุณธรรมจริยธรรมแล้วเราก็ไม่สามารถเรียกตนเองได้ว่าเป็นบุคคลซึ่งมีปัญญา person's wisdom เดี๋ยวก่อนขอจบลงที่ภาพนี้นะครับประทับใจมากในคำพูดของท่านผู้ในการสำนักท่านหนึ่งที่สำนักข่าวกรองแห่งชาติทางสำนักข่าวกรองแห่งชาติในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีให้วิธีการไปพบกับท่านผู้บริหารระดับสูงภาพนี้ฉายจบลงตัวท่านผอ.สำนักซึ่งเป็นสุภาพสตรีเดินเข้ามาหาวิทยากรท่านคะนะทราบที่อาจารย์นำพระราชวาทนี้มาจริงมีเป็นร้อยเป็นพันเรื่องสาเหตุที่อาจารย์ได้เลือกพระราชวาทนี้ไม่เห็นคนนั้นใดด้วยก่อนก็คิดไปบอกว่าถ้าไม่ได้ก่อนต่อไปก็คงจะได้เห็นคนนั้นเห็นคนนี้ไม่น่าจะน่ารับฟังได้เท่ากับว่าสาเหตุที่ท่านถามต่างหากวิทยากรก็เลยถามกลับท่านผอ.นักมีอะไรที่ประทับใจผูกพันกับกระแสพระบาทเรื่องนี้หรือครับท่านคือท่านพูดไปน้ำตาท่านคลอวิทยากรคิดว่าต้องมีอะไรที่เป็นพิเศษในใจท่านก็เลยเฉลยหนูฟังกับหูเลยค่ะอาจารย์หนูเรียนจบรุ่นนี้ที่จุฬาปี 2534 เป็นพระราชวาทที่พระราชทานให้กับบัณฑิตใหม่ที่หนูจดจำได้แม่นยำและไม่ได้ฟังเลยจนกระทั่งวันนี้ก็คือในวรรคสุดท้ายที่ทรงมีกระแสพระบาทว่าพร้อมกับรักษาความสุภาพอ่อนโยนไว้ให้เหนียวแน่นสม่ำเสมอซึ่งหนูมองว่าเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทยเป็นเอกลักษณ์ของทุกคนไม่ใช่เฉพาะบัณฑิตใหม่ที่เรียนจบวันนั้นสถาบันนั้นแต่เป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทยที่เราน่าจะห่วงแทนชาติโทรท่านเดินมาส่งวิทยากรถึงรถวิทยากรได้มิตรแค่เพิ่มขึ้นตั้งแต่วันนั้นเหมือนกับวิทยากรมีท่านผู้ในการเป็นมิตรแท้อยู่ที่รัฐสภานี่นำภาพนี้ฉายขึ้นที่ไรเราให้ครูฟังครับทำให้รู้ถึงท่านผู้ในการท่านนั้นอยู่เสมอขอเชิญท่านรับชมสุดยอดครับของท่านในการพระราชทูตผู้แทนถาวรแห่งสหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติณมหานครนิวยอร์กครับครูจะชอบมากครับท่านทูตกล่าวได้ชัดเจนขอไฟบนปิดด้วยนะครับแล้วก็ขอเสียงให้ชัดเจนขอยุติการบันทึกเทปแต่เพียงเท่านี้ครับเทปที่บันทึกนี้จะกลับไปยังกระทรวงยุติธรรมแล้วก็จะมีฝ่ายแอดมินที่ช่วยแกะถ้อยคำและพิมพ์เป็นเอกสารเชิญรับชมครับหน้าดับไฟด้วยครับ ข
Good morning, everybody. This is one of the many days that I feel very privileged to represent the host country of the United Nations, so as to have the chance to address you on such an important occasion. On behalf of the United States, I wish to convey our deepest and most heartfelt condolences to Her Majesty, Queen Sirikit, her children and grandchildren, and to the people of Thailand on the passing of His Majesty King Bhumibol Adulyadej. His Majesty was not only a lifelong friend and partner to the United States, but he also had deep personal ties to our nation. The King's parents met in Cambridge, Massachusetts, where both were studying medicine, his father at Harvard and his mother at Simmons College. His Majesty only lived there as an infant, but his presence is still very much felt in Cambridge. I can speak with a bit of authority on this subject because before I had the privilege of serving in the Obama administration, I was a professor in Cambridge at Harvard's Kennedy School of Government, and my walk to and from campus often took me through King Bhumibol Square, which sits adjacent to the Kennedy School and was named in honor of his birth. Walking through King Bhumibol Square, it is not uncommon to see Thai people who had come to pay homage to His Majesty, taking photographs next to the plaque bearing his name in the square. There are several places like that in Cambridge. In the nearby Brigham and Women's Hospital, where His Majesty's mother once worked, hardly a day goes by when Thai visitors do not come bearing gifts, flowers, or small handwritten notes. That is the kind of devotion His Majesty inspired in the Thai people. Nearly 2 decades ago, a journalist asked the king how he wanted to be remembered. He replied that he cared very little about how history remembered him. He said, quote, "If they want to write about me in a good way, they should write how I do things that are useful," end quote. In the eyes of His Majesty, doing things that were useful meant finding a way to solve problems that affected real people, most importantly, the vulnerable and marginalized people. And as the king saw it, the only way to know what was useful and to understand the problems that people were facing was to get out into the field, into the places where people lived. So the king traveled constantly within his country, in particular to the poor and rural parts, where over the course of his tenure, he would develop thousands of development projects. But it wasn't just that His Majesty went to these places. We see leaders do that a fair amount. It was also how he went. He made a point of meeting directly with locals, be they fishermen, rubber or rice farmers, or primary school students. When he met with officials, he would choose those working at the very grassroots, agronomists, school teachers, policemen. And His Majesty was more than just a keen observer. Being useful meant helping fix the problems that he encountered and empowering the Thai people to do the same. He had a mind that was at once kinetic and deliberate, creative, as we've heard, and scientific. Over the course of his life, he registered nearly 40 patents and trademarks, often for inventions that he built, tested, and modified himself, and most of which aimed at tackling everyday problems faced by the poor. This is completely extraordinary. Take the invention nicknamed the monkey's cheeks, which he designed to address the perennial floods that Thailand experiences. His Majesty remembered seeing as a child the way that monkeys would store chewed bananas in their cheeks so that they could eat them late, and built a system of small reservoirs that worked using a similar principle, storing excess water during heavy rains that could be used later for irrigation. The system of the monkey's cheeks is still being used across Thailand today.
Many of the king's inventions fit this pattern, merging conservation with human development. He was decades ahead of the curve in recognizing that what was environmentally sustainable was crucial to the long-term health of communities. Let me conclude. In June 1960, His Majesty returned to the United States at the invitation of then-President Dwight Eisenhower. He was asked to address a joint session of the U.S. Congress. He was just 32 years old. Speaking to Congress, His Majesty said that he had accepted the invitation in part because of what he called the natural human desire to see my birthplace, Cambridge, which he returned to on that trip. But he also came, he said, to affirm our two nations' unique friendship and shared values. As he put it, friendship of one government for another is an important thing, but it is friendship of one people for another that assuredly guarantees peace and progress. His Majesty told members of the U.S. Congress that there was one tradition valued above all others for the Thai people, the commitment to family. He said, quote, "The members of a family are expected to help one another whenever there is a need for assistance. The giving of aid is a merit in itself. The giver does not expect to hear others sing his praises every day, nor does he expect any return. The receiver is nevertheless grateful. He too, in his turn, will carry out his obligations," end quote. Now the king was speaking about the bonds and generosity among members of Thai families. But in retrospect, his words can just as easily be applied to the way that he lived his life. A life of always looking for ways to be useful to those in need. A life of giving and of serving every single day. Not to earn praise, not to get something in return, but rather because that is what one does for family. And His Majesty considered all the people of Thailand to be his family. How fortunate the Thai people were to have had His Majesty as a member of their family. And how fortunate we are to be able to learn from the way that this remarkable king chose to live his life. Thank you. เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ชมวิดีทัศน์ท่านอาจารย์หม่อมหลวงปนัดดา ดิษฐกุลแล้ว หลายๆท่านก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจในการที่จะน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของศาสตร์พระราชามากขึ้นในโอกาสนี้ขออนุญาตเชิญชวนหลังจากที่ท่านชมคลิปวิดีทัศน์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนและแบบสอบถามซึ่งจะเป็นการประเมินผลการจัดกิจกรรมในรูปแบบของออนไลน์นี้เพื่อที่ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะได้นำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงจะได้มีโอกาสพบกันในปีงบประมาณต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ